ไปดูที่ยังไงให้ไถ่แมวกลับบ้านไม่รู้ว่ามีอะไรโดนใจให้จอยต้องไปที่นั่นนะคะเขาบอกว่ามีกระต๊อบน้อยใกล้น้ำจอยก็อยากไปดูสรุปได้แมวไอตัวพี่โหดเชียวแล้วดูตัวน้องดีทำไมหน้าตามันมูจูมิจิอย่างเงี้ยแล้วไอแมวส้มที่มันโหดๆนั้นก็ตกพี่เวียไปแล้วนะป้าจายได้แมวไปแล้วคนละตัวแต่จริงๆถ้าใครชอบน้องก็ติดต่อมาได้นะคะเพราะว่าแมวที่บ้านจอยเยอะแล้วแต่ถ้าไม่มีคนรับจอยก็จะเลี้ยงเองค่ะส่วนที่จอยไปดูก็คือดีมากเลยนะคะสวยมีน้ำมีอะไรพร้อมเรียบร้อยตอนนี้เริ่มไม่สนใจที่และสนใจแมวแทนดูดีพื้นที่เขาปลูกทุเรียนยังไงให้เสมอกันได้ขนาดนี้อันนี้จอยก็เข้ามาดูกับพ่อนะคะแต่ก็คนที่ตัดสินใจคือแม่คือพื้นที่จะสวยมากแต่ราคาแอบแรงจอยก็เลยต้องพิจารณาก่อนนะคะว่าจะเอาดีไหมแล้วกลับไปเจอแมวที่บ้านโอ้โหนี่คือที่นอนเหรอจ๊ะมีท่านอนที่ดีกว่านี้ไหมนอน